สวัสดีค่ะวันนี้มาล่องเรือริเวอร์ไซด์นะคะนี่มากับคนนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อนค่ะฮัลโหลสวัสดีครับโอเคเดี๋ยวจะลง YouTube ให้นะคะ วันนี้มาล่องเรือริเวอร์ไซด์ค่ะอากาศไม่ค่อยดี ก็เลยได้อยู่ข้างล่างบนทำท่าแต่ผมอะค่ะแต่ถ้าอากาศดีแล้วคงจะได้ขึ้นไปข้างบนไปชมวิวมองกันหรือเปล่า น้ำปลาดีกว่าเป็นแบบบุฟเฟ่ต์นานาชาติโอเคนะคะ แต่ว่าตอนนี้เรือยังไม่ออกประมาณสักทุ่มครึ่งนะคะลงเรือมาตั้งแต่ตอน6 โมงครึ่งเนี่ยค่ะบรรยากาศโดยรอบดูอะไรบ้างๆอุ้ยน่ารักจังเลยน่ารักจังเลยลูกป๊อปโอเคนั้นวิดีโอนี้แค่นี้ก่อนนะคะ